สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับเป็นแกลลอนพลาสติกแกลลอนใส่เครื่องปรุงเป็นแกลลอน4ลิตรนะครับผมซึ่งคุณสมบัติของแกลลอนยังมีเนื้อหนาและสามารถกลับมาใช้ได้ครับสภาพยังคงดีอยู่ครับโอเคครับคลิปนี้เจอกันนะครับผมเป็นแกลลอนพลาสติกครับผมแกลลอน4ลิตรครับผม
สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอนแบบปั๊มของแชมพูแพนทีนนะครับเป็นไซส์ใหญ่ที่เราไม่ได้ใช้แล้วใช้งานหมดแล้วครับทีนี้จะทำเอาตัวนี้มาทำเป็นลักษณะของใช้งานในครัวเรือนกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับผมขวดแชมพูครับผม